โหน่ะทีมการผู้ใหญ่บ้านแล้วเนี่ยแล้วมันยกไปไงเนี่ยลมอ่ะรู้ไปนากลางนาเลยเหรอแล้วเขามาสำรวจยังเนี่ยอะเขามาสำรวจหรือยังไฟแล้วไฟดับไหมเนี่ยดับจ้ะตอนนี้ยังใช้ไม่ได้ใช้ได้เลยใช้ได้เป็นเอาม่วงขนมไปกินไหมเนี่ยโอ้แล้วเป็นขนมออกจะมีเขาเลยพังทั้งหลังเลยเหรอครับยกหมดเลยอ่ะไม้ที่ว่าเจอตรงไหนข้างหลังอ่ะกำลังไปเอานะให้แอนไปอันนี้ไปด้วยเจ๊เรียกจะเมาอยู่ก็รวมหมดแงนก็เลยไม่เป็นไรครับครับผมเป็นรอยอยู่ครอบป้อมเลยอ่ะบ้านหลังคาเป็นที่ยุกหายของอะไรนะเป็นหนูไอ้ที่อะไรนะโขทัยอะไรนะไอ้เมมอ่ะป่องก็ขาดเลยไปไหนจ้ะนู้นปิวนู้นจนไปถึงบ้านหลังนู้นเลยป่ากล้วยรู้สึกว่าไปถึงแล้วอ่ะคนท้ายกำนันก็มาได้นี่แต่เต้นมันขวางรถหัวพวกล้างขาหักทีเดียวผมบอกโอ้สาวผมก็ออกมาจะขายข้าวเลยข้าวบ้านที่ลมพัดก็เป็นรู้ว่าบ้าน ไฟที่มันตัดผมตรงแจ้งไฟฟ้าเขาก็ตั้งช้าหน่อย ผมต้องการลูกค้าได้มีใครกล้า เขาจะช้าในทางไฟอ่ะ